ตื่นเช้ามาด้วยอากาศอันสดใสเอาล่ะพวกนี้ชวนไปน้ำตกกันดูซิจะไปที่ไหนกันต่อสภาพเส้นทางแย่มากยังเป็นคนตู้ชีวิตเลยสัตว์กูไม่เชื่อด้านขวาเลยด้านขวาชิดขวาเลยด้านขวาจริงด้านขวาเป็นหินหมดเลยด้านซ้ายหลุมเฮี้ยเลยว่ะด้านขวาเป็นหินเดินได้มาเงี้ยเรียบเส้นเนี้ยเป็นดินดูดมาเลยไอ้พวกใจเย็นเนี่ยเส้นเนี้ยเลยเส้นเนี้ยเนี่ยขอบคุณดีอะไรไอ้เชฟลุยกลับไปนอนดีกว่าดูได้ไปดิกู้ตกไฟเชฟวิศวกรมันมีอะไรกันไอพีทบอกปลุกกูมาเจออะไรเนี่ยไม่หมีไม่มาดีเลยไอ้เหี้ยถูกกันมากกูยังน้ำตกที่กูรู้จักกูว่าไอหมีคิดถูกว่ะไอหมีมาได้ตายแน่ไอ้เหี้ยโคนทั้งนั้นเลยไอหมีฉลาดนั่งไปเกรงไปนี่มันทางอะไรวันนี้Google Map มาถึงแล้วน้ำตกกูจะกลับยังไงอีกทีนี้ได้ไม้ไอบีมโดนเต็มบิดไม่ออกเลยรถกูบิดไม่ออกเลยบิดอื่นไม่ออกเลยบิดเร็วไปก็ล้อหมุนฟรีทางมาว่าเที่ยวแล้วทางกลับเที่ยวอย่างนี้แล้วก็กลับอิ่มใจแล้วครับลองไหมรู้สึกยังไงบ้างครับมาที่นี่ดีมากครับเดินไม่มีเลยแค่เล่นน้ำแต่ไม่มีเน็ตจะเท่ากับข้างหวังเส้นทางสบายมากสุดยอดเลยครับแอดเวนเจอร์ดามวันนี้
ไอ้โดมไปแล้ว ประมาณบ่ายสามก็กลับกันดีกว่าไปหาอะไรกิน แวะปั๊มนี่อเมซอนโต๊ะอย่างเท่